นเป็นยาวิเศษก็คุณคือคนพิเศษไม่ใช่ยาเม็ดไม่ใช่ยาน้ำแต่เป็นยาใจไม่เป็นใครที่ชนแต่ว่าคุณ พวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับผมรับบทเป็นทันตแพทย์ครับส่วนผมรับบทเป็นแฟนครับสวัสดีครับชาวฟันผุทุกท่านนะครับวันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A อยากรู้ว่างานไหนที่แปลกที่สุดที่ทั้งสองเคยทำ พี่ให้ผมไปบอกเรื่องแฟนพี่เจพี่คุยเขาฝากมาบอกว่าวันนี้เขามาไม่ได้แล้วขอโทษนะพี่เขาบอกผมว่าไม่พี่เป็นไรวะ พี่เขาไม่ได้เป็นไรกูนี่แหละเป็น ไปหาหมอเหอะ มึงออกเงินให้กูปะล่ะ แต่มีที่หนึ่งที่น่าจะช่วยมึงได้นะ ที่คณะทันตะเขารับทำฟันราคาพิเศษ เป็นเคสให้พวกเรียนหมอฟันอะไรเงี้ย ตัวซองเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาลัยเดียวกับเจนี่แหละแล้วก็ฟันผุเพราะว่าชอบไลฟ์กินขนมหวานเนาะใช่แต่ว่าตัวซองเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินที่จะไปรักษาคลินิกปกติที่มันแบบราคาสูงมากๆก็เลยต้องมาหาเคสรักษาฟันฟรีที่มหาลัยแล้วก็มาเจอเจที่เป็นหมอฟันที่ทำเขาเรียกว่าต้องทำเคสเพื่อส่งอาจารย์เพื่อเรียนจบทีนี้ก็ได้มาเจอกันเรื่องนี้ผมว่าโดยรวมทั้งหมดนะมันจะดำเนินเรื่องด้วยความสัมพันธ์ของซองกับเจเป็นหลักเลยแล้วก็จะพาไปเจอกับปมต่างๆหรือตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยผมขอทำฟันกับคนปกติดีกว่าแล้วพี่ไม่ปกติตรงไหนน้องยิ้มน่ารักดีนะไปต่อพี่ปะฮะพี่เจโลกกลมจังเลยนะครับซีรีส์แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเนี่ยนะครับความพิเศษของมันคือเรื่องนี้ระหว่างที่เราพัฒนาบทไปนะครับเราก็คุยกับทีมเขียนบทว่าเรามาทำซีรีส์สักเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนดูมีความสุขในทุกๆตอนที่ได้ดูทำให้เขาได้ฝันดีก่อนนอนดูจบแล้วกดรีโมทปิดทีวีไปด้วยความฟีลกู๊ดทีมบทและเราก็เลยได้คำใหม่ขึ้นมาว่าเป็นโรแมนติกเทอราปีซีรีส์ครับก็ตามชื่อเลยครับอยากให้คนดูแล้วยิ้มมีความสุขดูแล้วอาจจะอยากมีแฟนสักคนทำไมพนักงานเขายังไม่ว่าอะไรเลยพี่ครับถ้าจะนัวขนาดนี้ก็ไปนัวที่อื่นคนอื่นเขาจะดูหนังกันครับมีก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามอ่ะข้ามไปก็ถึงเลยเฮ้ยมีคนโดดน้ำรับบทเป็นเจครับเป็นนักศึกษาทันตแพทย์จริงๆเป็นคนแบบจริงใจนะเซียเลยแล้วก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกแล้วกันไม่ได้แบบแสดงความรู้สึกออกไปทั้งหมดเป็นคนที่แบบว่าสมมติคิดอย่างหนึ่งอาจจะแสดงอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองสูงก็ได้นะจนคนมองว่าแปลกเป็นฟีลอบอุ่นนะแต่ว่าทำแบบฟอร์มเยอะบ้างหรือทำนิ่งใส่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะลึกๆข้างในทุกการกระทำเขาจะสอดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไว้เสมอถ้าคนที่แบบเขาใส่ใจอยู่ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นจะไม่รู้สึกเลยถ้าเจอยู่กับคนไข้อ่ะผมรู้สึกว่าเจเป็นหมอที่ปกติเลยเป็นคนที่รักกันเป็นหมอฟันมากๆแล้วก็อยากเป็นหมอฟันที่ดีคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแต่เจจะมีวิธีการจีบคนแบบไม่ปกติเฉยๆทำตัวหน้าหมั่นไส้ใส่เขาหรือแบบทำตัวอะไรก็ได้เขาจดจำในสิ่งที่แบบไม่ควรจะจดจำแต่เจคิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่เขาน่าจะ appreciate เราบางอย่างหรือการแบบชมตัวเองหล่อต่อหน้าเขาก็อาจจะมองเราเป็นคนมั่นใจแต่จริงเขาอาจจะเราว่ามั่นหน้าก็ได้อะไรเงี้ยผมว่าเจจะเป็นคนแบบนั้นคาแรคเตอร์ของหมอเจเป็นคนที่จริงใจแต่ไม่จริงจังผมให้คำนี้เพราะว่าเขาเป็นคนคิดนะเขาแค่แสดงออกไม่เป็นสิ่งที่เขาทำการกระทำของเขาพูดกับเขามันเลยดูไม่จริงจังไปทั้งหมดที่ชัดสุดก็คือปากที่เขาพูดกันว่าปากใช่หมอเจจะเป็นคนอย่างนั้นแต่ย่าดาก็จะเป็นคนเถียงเหมือนกันเพราะก็ไม่ยอมผมหล่อเกินต้องใช้แมสปิดบังใบหน้าที่หล่อไม่งั้นเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวไอ้ซองเห็นแล้วอุ้ยต้องแมสปิดหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวช็อกเข้าใจปะตลกเจเรียกว่าเป็นคนที่หน้าตาดีแต่ว่าเขาแปลกเป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าเดาใจยากแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเติมเต็มความฝันให้เขาจริงๆผมถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมว่าผมคล้ายหมอเชประมาณแบบ70-75%เลยนะถ้าท้าความกลับไปคือพี่ออฟอะ
เขาเคยบอกว่าเขียนเรื่องเนี้ยนิยายเรื่องเนี้ยแฟนทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเนี่ยจากความเป็นผมด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เขียนออกมาเป็นเจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกับพี่เขาค่อนข้างสนิทกันมาก แล้วก็เขาก็จะรู้ความเป็นผมหลายๆอย่างมากๆสิ่งที่ต่างอ่ะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการจีบคนมั้งผมว่าผมไม่เป็นคนไม่ได้จีบคนแบบนั้นถ้าสมมติเต็ม10ในการจีบของเจผมอาจจะเหมือนเจประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันคือมีความเข้าใจเจอยู่นะตอนเจจีบอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเข้าใจอยู่ว่าคนคนหนึงสามารถทำแบบนี้ได้ผมอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ถ้าผมต้องจีบใครสัก1 คนอะไรเงี้ยพี่มากับการถ่ายทอดบทบาทหมอเจผมคิดว่าเหมือนที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วว่าตัวละครพวกเนี้ยมันเขียนมาจากตัวพวกเราทั้ง2 คนการที่เขาทำอะไรแปลกๆการที่เขาทำอะไรที่มันแบบผิดมนุษย์มนานิดนึงอ่ะผมคิดว่าพี่มาเขาเก็ตอยู่แล้วแหละว่าต้องทำยังไงต้องเอ็กเพรสออกมายังไงให้คนดูแล้วเก็ตดูแล้วตลกดูแล้วไม่มากเกินไม่น้อยเกินดูแล้วเข้าใจมาพร้อมครับเตรียมนั่งซาวเรียนไปแล้วแดดทำกูบ้าจริงๆเรื่องทันตแพทย์เป็นสิ่งที่กังวลมากที่สุดตอนแรกแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นปัญหาในตอนถ่ายทำเพราะว่ามีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีคุณหมอมาอยู่หน้าเซตตลอดเวลาเลยจะคอยบอกวิธีการจับเครื่องมือวิธีการแบบใส่แมสก่อนหรือใส่หมวกก่อนถอดถุงมือก่อนหรือถอดถุงมือทีหลังอะไรเงี้ยคุณหมอเขาจะบอกหมดเลยซึ่งมันทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นมากๆต้องขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วค่อยๆปัดลงมาเบาๆแล้วค่อยปัดลงมาดีๆเนาะเบาๆ ใช่ ไม่ใช่ขยับ ขยับหนัก ขยับเบาๆ ขยับในเงา เฮ้ยผมล่อมาเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนคุ้นเคยอุปกรณ์ได้เร็วอ่ะผมอาจจะเกิดมาเป็นหมอฟันตั้งแต่แรกแต่แบบดันแบบรักในการแสดงก็เลยเป็นนักแสดงก็ได้ผมรู้สึกว่าเหมือนกลับมาบ้านเกิดถ่ายไงวะเนี่ยแล้วก็สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันยากก็คือความเจกับผมมันใกล้กันมากนี่แหละมันใกล้กันจนแบบถ้ามันสบายตัวในบทหรือในซีนนั้นมากเท่าไหร่อ่ะความเป็นมาร์คมันจะออกมากไปเท่านั้นคือเวลาผมแสดงผมเป็นสายที่แบบชอบอินโฟไวส์หรือแอดอะไรเพิ่มตามแบบความเข้าใจของตัวละครอยู่แล้วแต่พอผมกับเจมันเข้าใจใกล้ๆกันอ่ะมันจะถูกอินโฟไวส์เป็นมาร์คมากกว่าเจหรือเปล่าในบางซีนอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่อยากให้คนดูมองเป็นมาร์คมากกว่าเจผมอยากสร้างเจขึ้นมาจริงๆการที่คนเราฟันผุมันฟ้องว่าเราใช้ชีวิตอะไรผิดบางอย่างถ้าน้องยังทำเหมือนเดิมเดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันอีกเอ๊ะหรือว่าน้องอยากเจอพี่อีกเหรอพรุ่งนี้มีนัดทำฟันถ้าไม่มีอะไรแล้วไปนอนก่อนนะฟันดีแล้วนี่บอกทุกคนด้วยปะเปล่าแค่บางคนรับบทเป็นซองครับผมซึ่งนิสัยซองเนี่ยเป็นคนคิดถึงคนรอบข้างของตัวเองก่อนซองเองเนี่ยโดนทิ้งมาตอนเด็กเขาก็เลยกลัวการถูกทอดทิ้งเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยจะแคร์คนรอบข้างมากๆแม้กระทั่งคนรักเพื่อนสนิทเองหรือคนในครอบครัวแต่ละคนซองก็จะเอ็กเพรสความรู้สึกรักออกมาคนละแบบก็เป็นคนสดใสร่าเริงเอ็กเพรสทุกอย่างออกมาเป็นเดอะแบกของครอบครัวเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสน่ห์ซองเป็นตัวละครที่เรียกว่าไม่เก็บเลยมีอะไรก็พูดรู้สึกยังไงก็แสดงออกมาแบบชัดเจนเป็นตัวละครที่เรียกว่าถ้ามีคนบนนี้อยู่บนโลกก็คือคุณคบกับคนนี้ได้โดยที่เป็นคนที่ไม่ซับซ้อนจะไม่มีอะไรในใจไม่มีความลับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจริงใจเขาเป็นแบบว่าคนที่แบบสู้ชีวิตอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีความเป็นเดอะแบกด้วยเพราะว่าเขาต้องดูแลที่บ้านของเขาแบบว่าหนักก็เอาเบาก็สู้นะครับเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างยังไม่ได้เจอตัวเองเต็มร้อยนะตอนแรกว่าเราจะทำอะไรดีชอบอะไรดีแต่ว่าเขาก็ทำสิ่งที่เขาชอบมาเรื่อยๆจนแบบมันเห็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีใจกับเพื่อนซัพพอร์ตเพื่อนนิสัยเนี่ยของซองอาจจะ develop มาจากตัวผมด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คาแรคเตอร์ซองที่เขาเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เขาไม่ต้องเป็นคนหัวไวเขาต้องเป็นคนที่พูดเก่งมันก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นคนที่แบบสามารถแบบเชื่อเฉือนคนได้คำพูดได้เป็นคนปากไวเป็นคนเถียงได้เลยตอนนั้นถ้าตัวเองต้องการอะไรตัวเองก็จะพูดได้เลยอะไรอย่างนี้อุ้มกับซองนี่คล้ายกันมากนะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวจริงจะมีความติดแกลมกว่าน้องซองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบติดดินมากและสู้ชีวิตสุดๆ
ความยากของตัวละครซองผมรู้สึกว่าตัวละครซองมันยากที่อินเนอร์เพราะว่าสิ่งที่เขาเคยเจอมาในอดีตอะเชฟเขาให้มาเป็นคนแบบนี้คิดแบบนี้แล้วความคิดแบบนี้เองอะมันเชฟให้การกระทำวิธีพูดวิธีคิดวิธีแสดงออกเขาในหลายด้านเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แบบบทที่อินเทนส์ที่คนดูแล้วเครียดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเอ็กซ์เพรสออกมาได้ตรงๆแต่คนดูต้องรับรู้ได้ว่าซองเนี่ยคิดอะไรอยู่ถ้าถามถึงเรื่องการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในเรื่องโอมคิดว่าสำหรับโอมเองโอมต้องฝึกเยอะเลยนะโอมไม่ใช่คนที่พูดหน้ากล้องแบบไม่ได้คนที่สามารถแบบไม่เต็มตัวแล้วไปพูดหน้ากล้องได้เลยแต่พูดไปเรื่อยแล้วพูดให้คนฟังได้ขนาดนั้นมันเป็นเวิร์กช็อปที่แบบโอมต้องทำกันบ้านหนักมากโอมคุยกับพี่เป๊กว่าแบบโอมต้องไปหาเคสสตัดดี้จากไหนโอมต้องคิดยังไงโอมต้องเอ็กเพรสออกมาแค่ไหนให้มันเยอะแบบพอดีให้คนดูแล้วไม่รำคาญยากเลยทีเดียวผมคิดว่าวันนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะ โอ๊ยหยุดเอามานี่ค่อยๆแปลงความลับอย่างหนึ่งคือจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ตัวพี่เองมีพล็อตอยู่ในมือมาประมาณน่าจะ4 ปีแล้วระหว่างนั้นเราก็ยังนึกไม่ออกว่าใครจะมารับบทนี้สักทีนะครับแล้วก็เหมือนกับใช้เวลาในการพัฒนาบทเราเอาพล็อตเรื่องนี้คุยกับจิตติเลนก็เอาพล็อตเรื่องนี้ไปเขียนเป็นนิยายออกมาก่อนเป็นนิยายเรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำระหว่างนั้นเราก็ยังไม่เจออีกว่าใครกันนะที่จะมารับบทหมอเจกับน้องซองนี้นะครับถ้าลองไปถามน้องในจิม MTV ดูครับมีมากกว่า 5-6 คนที่เคยถูกแคสสำหรับบทนี้มาแล้วแต่นั่นแหละพี่เชื่อว่าอะไรบางอย่างมันจะดึงดูดคนที่ใช่มาในเวลาที่เหมาะสมจนวันที่เรามาคุยกับมาร์คเราก็รู้สึกว่าไอ้ความกวนๆบางอย่างของมาร์คเนี่ยมันดูเป็นคุณเจมากเลยอ่ะเราก็เลยคุยกับมาร์คว่ามาร์คลองดูเรื่องนี้หน่อยว่ามาร์คอ่านแล้วรู้สึกไงแล้วมาร์คก็ไปทำกันบ้านมาแบบพี่ตัวนี้มันเป็นผมมากเลยผมอยากเล่นก็เลยคุยกับมาร์คว่าใครบ้างที่มาร์ครู้สึกว่าน่าจะเหมาะก็เลยเกิดกระบวนการเอามาร์คมาลองแคสติ้งกับน้องๆหลากหลายคนก็จนมาเจอคุณโอมนี่แหละครับโอมเนี่ยได้เคยฉิวเฉียดผ่านกับคุณมาร์คมาแล้วในเรื่องLast Twilight อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องเนี่ยเขาไม่เจอกันเลยตัวละครของ2ตัวนี้ในเรื่องนั้นไม่เจอกันเลยแต่ว่าหลังกองเนี่ยเราเห็นเคมีบางอย่างที่มันแบบมันโคตรพิเศษเลยอะความพิเศษที่ว่านี้คือคนอย่างมาร์คมันต้องมีคนแบบโอมนี่แหละที่จะเอามาร์คอยู่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคุยกันแล้วก็เลยลองแคสติ้ง2คนนี้ดูว่าเป็นยังไงมาร์คได้ลองแคสติ้งแล้วคือมาร์คก็บอกว่าพี่ผมว่าคนนี้แหละคือมาร์คมันใช้เกณฑ์ว่าไหนๆถ้าผมจะเล่นแล้วผมจะคู่กับใครผมต้องมองเขาด้วยสายตาว่าผมจะเชื่อว่าเขาน่ารักได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนเล่นดีหมดเลยนะที่มาแคสแต่มันจะมีคนหนึ่งก็คือโอมนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเขินเวลาคนนี้อยู่ได้อะโอมถ่ายทอดซองได้ออกมาได้มีเสน่ห์มากนะคือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบมันน่ารักว่ะหมายถึงว่าผมเคยโทรไปบอกพี่เอาว่ามันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลยมันแบบมันน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาผมจะยิ้มผมไม่ต้องบิ้วตัวเองให้รู้สึกว่าผมต้องยิ้มเพราะว่าซองน่ารักแต่จริงๆความที่โอมมันถ่ายทอดซองออกมาแล้วน่ารักเลยมันยิ้มออกมาเลยตัวผมมันยิ้มออกมาได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องพยายามแล้วพอมาร์คพูดแบบนั้นมาเราก็เลยแบบโอเคเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างเราแล้วก็มาร์คว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละที่เขารู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันน่ารักโอมันมีเสน่ห์แล้วมันก็มีตามีรอยยิ้มอะไรบางอย่างที่มาร์ครู้สึกว่าผมมองแล้วผมเขินได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกรู้ว่าจะได้เล่นกับพี่มาร์คก่อนตอนนั้นก็ดีใจนะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนช่วงแรกๆที่ผมเห็นเขาผมรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นเขาในมุมนั้นได้ผมคิดว่าแล้วพอหลังจากได้คุยกันได้คุ้นเคยกันสักนิดก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถทำงานด้วยง่ายแล้วก็เป็นคนที่วายตรงกับเราทัศนคติใกล้เคียงกับเราตอนนั้นเองพี่ออฟก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้แคสกับพี่มาร์คนะแล้วเราก็รู้มาตลอดพี่มาร์คเป็นคนยังไงเป็นคนพูดอย่างนี้นะเป็นคนที่แบบสู้คนนะรู้สึกสนุกนะในการที่ได้สู้กับเขารู้สึกว่ามันมีเคมีอะไรสักอย่างที่มันแมทช์กันนะตลอดระยะเวลา4 ปีที่หามาว่าเจและซองจะเป็นใครสุดท้ายก็ได้มาร์คโอมที่เป็นคู่ที่เหมาะสมที่จะรับบทนี้ครับ
ด้วยคาแรคเตอร์ในเรื่องกับตัวจริงของมาร์คมันจะต้องมีความกวนๆเหมือนกันมันมีทั้งมีความเหมือนและความต่างแล้วคนแบบไหนที่จะเอาตัวคาแรคเตอร์ของตัวไอ้หมอเจคนนี้อยู่นะครับก็เลยได้ตัวคาแรคเตอร์น้องซองขึ้นมาถามว่าเคมีมันเป็นแบบไหนเคมีมันแปลกอ่ะมันแปลกเหมือนในเรื่องที่มันจะพูดว่าเขาคือหมอแปลกเขาหล่อแต่เขาแปลกเขาก็เลยต้องได้คนแปลกๆมาเจอกันในคาแรคเตอร์มันคือความแปลกและความแปลกที่มาเจอกันแต่เชื่อว่าคนดูจะรู้สึกว่าน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ เนี่ยเต็มที่ไหม